เรียนรู้ยอมรับความไม่แน่นอนคือหนทางสู่ความสงบและสันติสุขในโลกที่เปลี่ยนแปลงสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อที่ใกล้ตัวมากนั่นคือโลกที่ไม่แน่นอนและใจที่อยากให้ทุกอย่างแน่นอนโลกของเราวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากเศรษฐกิจสภาพอากาศเทคโนโลยีความสัมพันธ์สิ่งที่เคยคิดว่ามั่นคงเมื่อวานอาจไม่เหมือนเดิมในวันนี้หลายคนจึงรู้สึกกังวลกลัวสับสนแต่พระพุทธเจ้ากลับสอนว่าความไม่แน่นอนไม่ใช่ปัญหาการไม่ยอมรับความไม่แน่นอนต่างหากที่ทำให้ใจเป็นทุกข์วันนี้เราจะเรียนรู้ว่าการยอมรับความไม่แน่นอนตามหลักพุทธธรรมจะพาเราไปสู่ความสงบและสันติสุขได้อย่างไรพระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงพื้นฐานที่สุดของชีวิตคืออนิจจังความไม่เที่ยงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต้องเปลี่ยนแปลงต้องไม่คงอยู่แบบเดิมร่างกายเราก็ไม่แน่นอนอารมณ์เราก็ไม่แน่นอนโลกภายนอกก็ไม่แน่นอนแต่ปัญหาคือใจของเรามักจะพูดว่าขอให้มันเหมือนเดิมเถอะขอให้แน่นอนหน่อยได้ไหมเมื่อความจริงไม่เป็นอย่างที่ใจอยากทุกข์จึงเกิดพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราควบคุมโลกแต่สอนให้เรารู้ทันความจริงของโลกตามหลักอริยสัจทุกข์เกิดจากตัณหาคือความอยากให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่เราต้องการเราอยากให้ชีวิตมั่นคงอยากให้อนาคตปลอดภัยอยากให้โลกสงบโดยไม่เปลี่ยนแปลงแต่โลกไม่เคยสัญญาว่าจะเป็นแบบนั้นเมื่อเรายึดกับความแน่นอนแต่โลกเป็นความไม่แน่นอนใจจึงเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าจึงชี้ให้เห็นว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการทำให้โลกหยุดเปลี่ยนแต่เกิดจากใจที่ไม่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการยอมรับด้วยสติและปัญญาคำว่ายอมรับในพุทธศาสนาไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการมองความจริงตามที่มันเป็นพระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกสติรู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายในเมื่อโลกเปลี่ยนเรารู้ว่าโลกเปลี่ยนเมื่อใจกลัวเรารู้ว่าใจกำลังกลัวไม่ผลักไสไม่หลอกตัวเองไม่รีบแก้ด้วยอารมณ์จากนั้นใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปฉันไม่จำเป็นต้องทุกข์ไปกับมันเมื่อใจเห็นความไม่แน่นอนบ่อยๆใจจะค่อยๆ คลายการยึดและเกิดความเบาสงบลึกๆจากภายในยกตัวอย่างลองนึกถึงคลื่นในทะเลคลื่นขึ้นคลื่นลงเป็นธรรมชาติถ้าเราไปสั่งทะเลว่าอย่ามีคลื่นนะเราจะเหนื่อยทั้งชีวิตแต่ถ้าเราเรียนรู้จะลอยตัวไปกับคลื่นแม้คลื่นยังมีอยู่ใจเราก็ไม่จมชีวิตก็เช่นเดียวกันยอมรับความไม่แน่นอนไม่ใช่ชีวิตไม่มีปัญหาแต่คือใจไม่แตกสลายเพราะปัญหาพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราแค่ฟังแต่ให้ลงมือปฏิบัติวันนี้ลองเริ่มง่ายๆด้วย3ข้อ 1. เมื่อเกิดความไม่แน่นอนหยุดหายใจลึกๆและรู้สึกตัว 2. พูดกับใจเบาๆว่านี่คือธรรมดาของชีวิต 3. ถามตัวเองว่าฉันจะอยู่กับสิ่งนี้อย่างมีสติได้อย่างไรทำบ่อยๆใจจะค่อยๆแข็งแรงอ่อนโยนและมั่นคงแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไม่หยุดสุดท้ายนี้พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสันติสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกสงบแต่อยู่ที่ใจที่เข้าใจโลกเมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนเราจะไม่ต้องกลัวอนาคตมากเท่าเดิมไม่ต้องแบกโลกไว้บนบ่าและเราจะพบว่าความสงบไม่ได้รอโลกเปลี่ยนแต่เริ่มได้ทันทีที่ใจเราเปิดรับความจริงขอให้ทุกท่านพบความสงบกลางความเปลี่ยนแปลงและเดินบนหนทางแห่งสติและปัญญาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั่วกันครับสาธุสาธุ